แกะ Oppo F1 นะครับอันนี้เป็นน้ำยาลอกกาวนะครับของเอาไว้ลอกจอ Samsung นะครับหยอดเข้าไปนะครับอุ้ยเข้ากล้องหรือเปล่าแป๊บหนึ่งมีรอยนิดนึงนะครับถ้าไม่มีรอยเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ได้แกะได้แล้วครับก็บันเลกน็อตครับนี้จะเปลี่ยนจอนะครับผมวาดรูปเบียน็อตก็ได้สีมออกแล้วยังไม่เคยแกะลองมัวดูครับเคลียร์พื้นที่วิธีการเคลียร์พื้นที่โยกเข้าไปข้างในให้เบิดครับโอ้จะขบเอียงเลยน็อตมีหลายขนาดจำเอาเองนะครับออกถือบนอ้อบานนี้เลือออกแล้วสร้างแล้วครับว่าเป็นเครื่องเฮาทุกอย่างที่
แกะตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันหุ้มแบตไว้นะครับตรงอะไรนะพอยอะไรอ่านไม่ออกเหมือนกันยังบ่ได้คือตัวตะอันนี้ผมกับหมอเหมือนกันนะครับแกะเธอแรกน่าจะมีกาวเน้นคักเน้นแน่อันนี้ห่อแบตไปที่ต่อครับชื่อบ่คือกันบ้านโอ้ไฟล์หนึ่งใช่เลย F1เลยโมเดลมันอยู่ใส่จอมันคือบ่คือกันคือ
พอครับ หาทางเอาออกก่อนครับผม ไปแล้วครับ